เผาแล้วก็กินนมไหมนมทางหรอ4 วันโอ้มันไม่เก็บลูกเดี๋ยวก็หายมาแล้วได้แล้วลูกได้แล้วลูกโอ้เอาคือว่าหายแง่แง่หายแล้วเนี่ยโอ้ไม่เจ็บแล้วลูก